วิดีโอนี้เป็นเพียงบางส่วนของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกาบุรีเท่านั้นค่ะที่อุทยานยังมีน้ำตกปุญญาบาลและเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมามีทะเลหมอกด้วยค่ะเพื่อนๆสวยมากมีโอกาสจะกลับไปเยือนอีกรอบให้ได้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในทริปต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ